ใดที่จะเดินทางไปในเส้นทางภูเก็ตโคกกรอยท้ายเมืองเขาหลักตะกัวป่าเขาศกพนมตาขุนปลายทางสุราษฎร์ธานีแต่รถปรับการชั้น2ในเที่ยวเวลา 13:40 นาทีกรุณาขึ้นรถชั้นชาลาที่ 1ด้วยค่ะรถหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะในเที่ยวเวลา 13:40 นาทีภูเก็ตปลายทางสุราษฎร์ธานีรถปรับการชั้น2รถได้จอดรอผู้โดยสารอยู่ชั้นชาลาที่ 1ขอผู้โดยสารขึ้นไปยังที่นั่งของท่านด้วยค่ะรถหมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณค่ะ